สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบสวัสดียินดีต้อนครับรับในเข้าสู่ช่องแฟนบอเย้ยและแขกรับครัเชิญครับบพี่โจโจ้จ้าสวัสเย้ดีครัสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบสวัสดีครัสวัสดีครับบเเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรเซอร์ไพรส์นีส์อ่่ายินดีมากๆครับที่ได้มาพูดคุยกับพี่โจวันนี้แบบเฝ้ารอมานานคราวก่อนเราคุเขายกันเรื่องอะไรแล้วนะคราวก่อนเราคุยกันคราวก่อนเราคุยเรื่แดองเจ้าชาซัมเมอยร์อ๋อโอเคกระชาแล้วซัมเมอร์ยใช่อ่าครับอ่าอ่าแล้วก็แบบอันนี้เราก็เฝ้ารอว่าเรื่องนี้เราก็มาเจอกันก่อนเลยนี่ที่มาเคถูกรื่องบินใช่ซึ่งเป็นอ่ซีรีส์าที่เราเล็งไว้ตั้งแต่เห็นไพลอตแล้วล่ะ ไพลอตอ่าอืมเล็งไว้แล้วว่าเรื่องนี้จะต้องเจอกันแน่ๆอะไรเงี้ยคอ่รับงั้นาเราเริ่มเลยพี่โจคือได้เลยครับตั้งแต่ไพลอตแล้วครับสิ่งที่สงสัยคือหนึ่งเลยว่าสารตั้งต้นของเรื่องเนี้ยมันคือพอเราดูไปแล้วมันเป็นแบบอืมมีเขาเรียกนะดอกฟ้ากับหมาวัดอ่าเราเลยอืมอยากรู้ว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันเริ่มจากอยากทำซีรีส์ดอกฟ้ากับหมาวัดหรือเริ่มจากเตนิวหรือเริ่มจากคอมเมดี้ก่อนคือเริ่มจากอะไรก่อนเอาจริงสารตั้งต้นของคือปกติอะเวลาเราคิดงานคือเราเป็นอย่างที่บอกเราเป็นดีเจเราฟังเพลงนะฮะเวลาเราอินกับอะไรเงี้ยเราก็จะเกิด คิดเพลงมากับภาพอะไรอย่างเงี้ยอือย่างตม อนที่เราเป็นคนฟังปานธนพรเนี่ยเราก็จะอันนั้นก็จะช่วงอินอยู่กับมันเอ้ยฉันอยากทำซีรีส์เชือดเฉือนแย่งผัวเมียกันอ๋ออะไรอย่างอ่เงี้ยาหรือหรือคือจริงเป็นคนฟังเพลงทุกแนวหรือจะแบบตอนที่ทำ That Summer ก็จะชอบฟังเพลงแบบเพลย์ลิสต์แบบเอ่อ Summer อิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ยอือ่มาาเอาเครื่องบินเริ่มมาจากเราเป็นคนชอบฟังเพลง ร็อกบ้านๆเราเป็นเราเป็นตุ๊ดที่ชอบฟังเพลงโลโซเราพิเป็นอ่เศษโลโซคนที่ชอบอ่เราเป็นาคนที่ชอบฟังไอ้น้ำโปเตโต้บิ๊กอะไรอย่างนั้นทีอ่ะนี้เราก็เลยเริ่มจากตรงนั้นที่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าในซีรีส์วายเนี่ยมันยังไม่มีผู้ชายประเภทนี้ผู้ชาอืยประเภทมทรงเอผู้ชายประเภอ่ทาอ่านี่แหละผู้ชายประเภทแบบว่าเขาเรียกอะไรวะแบบ ดิบตดิบหน่อยรงๆดิบเอๆออ่มีาพี่เสกเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลอืยเกิดมาจากมไอเดียของการว่ามันเริ่มมาจากเลยเพลงแบบอ่ะหมาเห่าเครื่องบินอะไรอย่างนี้อืแล้วมแล้วมันก็เลยกลับพัฒนาแล้วก็ลองเอาพอร์ตตรงเนี้ยลองไปพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ2 ปีที่แล้วมั้งแล้วก็เสโอ้นอพี่เสนอ2-3 ปีที่แล้วแหละพี่ออฟไปแต่ว่าตอนนั้นก็ยังหาคนเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยถูกโฮเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยคือเราแค่อยากเอาจริงก็คือเป็นซีรีส์สนองนิดตัวเองในแง่ที่ว่าความชอบพิเศษอืฮะมอ่ความชอบาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็กลายมาแล้วพอด้วยความพอร์ตดอกฟ้ากับหมาวัดเนี่ยถามจริงเราก็เคยเล่นแนวนี้มาแล้วจากเดซซัมเมอร์ก็ใกล้เคียงฮะหรือจอืมริงๆเราเป็นคนชอบอะไรน้ำเน่าอย่างเงี้ยเดซซัมเมอร์หรือกลับไปย้อนไปตั้งแต่แบบ Never Let Me Go เงี้ย อืมฮะอันนั้นก็ก็ได้ความรักแต่ทั้ง3 เรื่องเนี้ยก็มีโทนที่ต่างกันหมดเลยในอืมขณะที่Never Let Me Go ก็แบบโอ้ยรันทดชีวิตดราม่าน้ำตาตกขณะที่ That Summer มันก็สว่างขึ้นมาฮะมันเป็นสไลซ์ซับไลท์ที่เป็นแบบต่อให้มีพล็อตที่น้ำเน่าแต่มันเหมือน coming of age อืมอืมันเหมือน ม coming of age ของตัวละครใช่ไหมในทัสเมอร์ในขณะที่เนี่ยเราก็จะนึกถึงแบบไปคอมเมดี้สุดทางเลยถ้าแบบเอาเล็บแก่หน่อยก็เป็นแบบรักเกิดในตลาดสดโอ้เฮ้ยยโอ้คือยอย่างนั้นอ่ะปีลึกนึกออกอะแต่ขอใช้เป็นรักคำว่าเกิดในตลาดสดปีลึกปีลิสมากอะไรอย่างนั้นอ่ะแอนดิวกับพี่อ้อมอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากมาทางคอมเมดี้แล้วก็จริงๆแล้ว JMTV ไม่ค่อยมีซีรีส์คอมเมดี้เต็มตัวขนาดนี้เยอะมากนักที่ยิ่งอืยิ่งที่มไม่ใช่เซตติ้งมหาลัยด้วยนะฮะน่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลยมั้งที่แบบคืออย่างก่อนหน้านี้ถ้าเราเคยทำจริงก็ Dirty Laundry อันนั้นก็จะแบบว่ามาอืมอืมเทิงเลยอันเนี้อ่ายอ่าอันนั้นโรแมนต์น้อยมากอันนี้แค่โอเคพอเป็นซีรีส์วายอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมีความโรแมนต์เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็อืได้มอืม ซึ่งอยากได้หมาวัดสัปดนแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยไหมพี่โจ ตั้งแต่แรกเลยเรารู้สึกว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเอออยากได้คนเถื่อนๆอ่ะเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอกทุกครั้งที่ทำซีรีส์อ่ะมันเกิดจากหนึ่งนะสเปคผู้ชายด้วยสเปอืคผู้อืชายเออที่เราชอเออบเองอืเออมสเปคอ่าผู้ชายที่เราชอบเองเราก็แบบ
เราก็คนเราไม่ชอบผู้ชายหลายแบบอะทีนี้มันก็แบบมันมีไอ้ผู้ชายทรงเอที่แบบมันเท่ๆแบบนี้นะมันก็ก็เข้าทางอยู่เหมือนกันก็เลยปั้นออกมาเป็นโตโต้นี่แหละอืมอืมอืโอ้จะเป็นทรงมเอที่ธงเขียวมากใช่ใช่ใช่ตรงตรงหตอนแรกกลัวล่อมากว่าแบบจะทำยังไงให้คนรักมันให้ได้วะเพราะว่ามันแบบมันหยาบคายมากอะไรเนี่ยเออแต่ว่ากลายเป็นพระเอกทรงธงเขียวมากๆของเราคนหนึ่งเลยอืมคือหล่อเลยพี่โจคือแบบตกหลุมรักเลยอ่ะหล่อแล้วแต่โดยเขียวต้องยอมรับว่าว่าไอ้เตหล่อมากเรื่องนี้ใช่โดยเฉเอพาะออีพีแรกๆที่มาพร้อมกับเพลงพิเศษคือเราก็นึกออกอินกับเพลงพิเศษอยู่แล้วถูกไหมเพราะปีอืลึกเนาะมแล้วพออ่าโอ้โหแล้วแบบดูแลเขาแบบนี้โอ้พี่โตอ่โต้นี่าเอาใจไปเลยอ่ะอืนึม กออกนึกออกแล้วทีนี้คือพอเรามองภาพอย่างนี้พี่โจพอเรามองภาพว่าพระเอกทรงเอพอมองเห็นแหละว่าเป็นคอมเมดี้อ่ทีาเนี้ยจะจับสจ๊วต perfectionist ยังไงให้เป็นคอมเมดี้อันนี้พี่โจพัฒนายังไงครับบทก็นั่นแหละคือตีความจากคำว่าหมาเห่าเครื่องบินเลยอืหมาอ่เห่าเครื่องบินาก็เลยแบบตรงตัวเฮ้ยงั้นเราต้องหาอาชีพที่คนไทยมองว่ามันไฮโซนิดนึงอะนะมันซึ่งอืซึ่งเราก็ยอมรับมว่าภาพที่คนมองสจ๊วตแอร์เนี่ยมันก็คือเป็นแบบอาชีพแบบสูงส่งอ่ะอืมอาอืมชีพอาชีพอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งแบบกับอันเนี้ยแหละก็รู้สึกว่าความคอนทราสต์ของมันบนฟ้ากับดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถามว่ามันคำว่าคอมเมดี้ยังไงเราไม่รู้รู้สึกแค่ว่าในทุกอาชีพในชีวิตของเรามันสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้อะฮะอืมอืมอยู่แล้วก็เลยกลารเป็นตรงนี้อืมแล้วอืแล้วมความคอนทราสต์ชัดจัดทั้งความสนุกของมันคือการแคสของคนที่ต่างกันนี่แหละมันคืออาชีพทัศนคติหรือวิธีการใช้ชีวิตต่างๆอืมตรงนี้ครับแล้วจริตนิววี่นี่คือมาเองหรือพี่โจไดเรกครับ คือพี่โจสอน ต้องไม่คือต้องอย่างนี้เลยคือ ถามว่าจริงๆแล้วพอเราพูดถึงสจ๊วตอะหอ่าลายๆคนมันก็จะมีภาพอยู่แล้วว่าเฮ้ยสจ๊วตนึกออกว่าสจ๊วตจะมีความแบบหรือเพื่อนเราเราต่างๆเนี่ยเพื่อนเราที่เป็นคนที่เรารู้จักกันเป็นสจ๊วตมันก็จะมีความจริตเล็กๆอะนึกออกปะใช่เออ แล้วจริงพี่โจทั้งเกย์ทั้งชายแท้จริตนี้หมดเลยจริตทั้งหมดชี้คือแม้แต่ชายแท้อืม เรามีคนที่เป็นชายแท้แต่ก็มีจริตนึกออกปะสิ่งแรกตอนแรกกลัวว่าเฮ้ยมันจะเยอะไปไหมมันจะเยอะไปไหมคือตั้งแต่วันแรกที่คุยกับนิวอะแบบเฮ้ยนิวพี่อะอยากให้ตัวละครตัวเนี้ยมันมีจริตนิดนึงว่ะมึงคือเรานึกออกแหละว่าปกติซีรีส์วายมันจะบางทีมันจะแบบนึกออกปะมันจะอ่าไม่จะพูดว่าไม่ออกสาวหรืออะไรอ่าอย่างนั้นอ่าแต่ตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ได้แบบถึงออกแบบขนาดนั้นนะแต่รู้อืสึกว่าเฮ้ยมอืมมันใส่จริตได้ว่ะมันใส่จริตความเล็กๆน้อยๆซึ่งไอ้นิวมันมีอยู่แล้วอืมันมีอยู่แล้วและมหลายๆอย่างไอ้นิวมันก็ช่วยดีไซน์ให้ทั้งการพูดคือไอ้นิวอะเป็นผู้ชายที่มีจริตอืมอืมอยู่มากแล้วทีนี้ก็เลยแบบพอใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าแล้วจริงๆตัวจริงมันอ่ะมันไม่มันไอ้นิวเป็นคนที่มีทั้งจริตและมีความเถื่อนเพราะว่ามีความเถื่อนมีบุคลิกแบบนี้ในตัวคนเดียวแต่ว่ามันช่วยเราเยอะเลยเหมือนกันนิวในการที่แบบดีไซน์ตัวละครตัวนี้ให้ออกมามีแบบว่าอย่างก็พูดแบบคำว่าแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยอ่าน่าเกลียด เอออะไรเงี้ยอ่น่าเกลียดามันแบบจริตของมันหรือท่าทางสายตาชะม้าชะมองอะไรอย่างเงี้ยอืเราว่ามตอนแรกๆกังวลเหมือนกันว่ามันจะมันจะมันจะเยอะไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนิวเล่นกลายเป็นว่ามันน่ารักอืมันอืมน่ารักไปเลยจริงมันน่ารักเราใช่เรียกเพื่อนว่าอีไพลินได้เต็มปากดูไม่หยาบด้วย ใช่เออใช่คือแบบแล้วยิ่งเจอกับคนที่ส่งมันมากๆอย่างกระปุกเออคือคือเพื่อนสนุกสาวที่ดีไปเลยคนหนึ่งในการส่งใช่เออใช่สนุใช่กใช่ก็คู่นี้เข้าอืมกันสนุกมากใช่จริงเรารู้สึกว่าโชคดีมากที่เลือกกระปุกมาอือืมอืมกระปุกมเป็นคนที่เล่นคอมเมดี้เก่งมากๆรู้สึกว่าอืมมันจังหวะดีไอ้กระปุกน่ารักด้วยพี่โจใช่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 อ่ะพี่โจนิวแล้วอย่างนี้เป็นพอเป็นคนที่
ฮะว่านิวเป็นใช่ครับคนที่เราสนุกกับการดีไซน์คาแรคเตอร์มากหมายถึงว่าเล่นมากเพราะว่าอีที่เราเล่าให้ฟังในเอกไปว่าอย่างเลิฟซีนเนี่ยไอ้นิวก็เป็นคนที่ช่วยดีไซน์ท่าทางเพราะตอนแรกอย่างเลิฟซีนเนี่ยมันเป็นถ่ายกันประมาณสองคิวแรกไอ้อืเราอ่ะก็มเกรงนี่เหรอใจน้องไอ้พวกแบบอุ้มไอ้พวกอุ้มไอ้พวกเกี่ยวขาเนี่ยเราอ่ะตอนแรกเราก็เกรงใจน้องเพราะหนึ่งคือน้องมันก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีนแรงขนาดนี้เราถามมันก่อนเลยเฮ้ยเชอร์รี่เมจิกมึงเล่นเท่าไหนวะอะไรออืย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามเฮ้ยพี่ขอหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแต่นิวก็บอกมันไม่พอพี่มันไม่สะใจไอ้นิวมันก็เลยอุ้ยช่วยอะไรเงี้ยเนื้ออกปะคือจริงๆก็สนิทกับนิวกับเตยอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันพอนักแสดงที่มันพร้อมที่จะลุยไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้งานมันสนุกยิ่งรู้สึกว่าคอมเมดี้มันต้องกระโจนไปทั้งตัวอืมอืมอือืมมอืมแล้วพอเป็นกับเตนิวอย่างเงี้ยพี่โจอืมคือรู้จักกันมานานทำงานกันด้วยกันมาอ่านานมันรู้ใจกันถึงขนาดแบบเอ้ยไม่ต้องเสียเวลาบีฟเยอะอะไรอย่างงี้แล้วป่ะคือสามารถแบบให้เขานั่นได้เลยไหมอะไรอย่างงี้ไม่จริงๆยากเพราะว่าคาแรคเตอร์ทั้งสองคนน่ะไม่เหมือนมาเลยไม่เหมืออืนมาเลยอ่เอาจริงๆแล้วมันามันควรจะสลับบทเล่นกันด้วยซ้ำ จริงเหรอใช่มันใช่ควรจะใช่สลับบทเล่นกันด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้นิวอ่ะต้องจะต้องคอยสอนเตเลยกันว่ามึงต้องทำอย่างนี้สิเตมึงต้องแบบว่านิวอ่ะจะเถื่อนกว่าเตไอเตอือะได้แต่ยิ้มมกับเขินเตอะอ่ได้แต่ยิ้มกับาเขินคือคือจริงๆอ่ะต้องสควรจะต้องสลับเล่นกันด้วยซ้ำแต่สองคนมันเลยเป็นประโยชน์ท้าทายในการที่จะต้องเล่นอะไรที่ไม่เป็นตัวเองคือทุกอืมคนจะชอบว่าเอ้านี่เตหรือเปล่าวะนี่เตแต่เตไม่ใช่โตโต้เลย เตอืนี่อืมเขินการพูดแบบคำหยาบหรือการพูดหรือทำท่าทำทางเอ่อทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เตเลยไม่ใช่อืเตเลยเตมสั่งคัดทุกครั้งนี่คือแบบเขินวิ่งยิ้มตลอดเลยคือหรือจังหวะการพูดที่มันต้องแบบใส่อารมณ์ท่าทางอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันยากเพราะฉะนั้นเตใช้เวลาแต่ทันทีที่มันจูนติดอ่ะ ทันทีที่มันจูนติดไปประมาณช่วง3-4คิวแรกหลังจากนั้นน่ะมันโฟลว์พอมันโฟลว์มันก็เลยกลายเป็นแบบอ้าวนี่เตหรือเปล่าวะทั้งที่จริงอ่เตไม่ใช่คนอาย่างนั้นเลยอ่กับ า เก่ง ไอเตไอเตมันจะมีวันที่แบบว่าวันที่เหนื่อยมันตลกคือปกติเราจะคิดว่าวันที่มันไม่เหนื่อยอ่ะมันจะเป็นเต็มที่นะไอเตอ่ะถ้าวันไหนที่เหนื่อยมากๆอ่ะไอเตจะทำได้เต็มที่เพราะมันจะเล่นแบบไม่คิดอะไร อืมอือ่มันจะาไม่ห่วงตัวเลย มันจะไม่ห่วงอะไรละมันก็มาเดี๋ยวคุณเล่นอะไรอย่างเงี้ยพอมันเล่นไม่คิดอ่ะตัวโต้มันต้องคนอย่างนั้นเนี่ยอือืพอมันมเล่นมไม่คิดอะไรมันก็เลยแบบไปได้เต็มที่ปุ๊บทำท่าทำทางนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแปอืลกมากคือปกติมคนเหนื่อยจำคนเล่นไม่ได้ใช่ป่ะอันเนี้อ่ายใช่เหนื่อยอ่ะจะเล่นดี โอ้ เออเออใช่เออเอออืมเลิศใช่มันเอาแล้วนี่แหละจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า สองคนนี้ไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเลยแล้วมันมันใช้พลังงานเยอะมากสำหรับเรื่องนี้อืมหนุ่ยท่านเนียนขนาดนี้พี่โจแบบมันมีซีนไหนที่แบบว่าเอ้ยเขาปล่อยไหลไปแล้วแบบพี่โจแบบโอ้ยเนี่ยเลิศไหมเอาจริงครับมันมีบางซีนที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเตนิวแล้วพอเราปล่อยไหลแล้วเราก็เพลินแล้วเราก็สนุกกับมันเช่นฉากเอาง่ายๆฉากกินฉากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ให้แลบลิ้นน่ะให้มันอืมมันกินก๋วยเตี๋ยวอ่าแล้วมันก็แลบลิ้นแก้เผ็ด อันนั้นอ่ะบทมีอยู่นิดเดียวแต่มันเล่นกันไปยาวเป็นจังหวะสนุกมากจนแบบเฮ้ยมันน่ารักกว่ามันน่ารักมันเวลาฉากแบบทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ฉากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นฉากที่เราจำแม่นที่สุดว่าความรู้สึกของเราเพราะตอนนั้นน่ะฉากนั้นน่ะจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนเป็นแก้สกันเป็นการแก้สถานการณ์ประมาณหนึ่งเพราะจริงๆแล้วอืจริงๆมแล้วตอนแรกฉากเนี้ยมันจะต้องอยู่ที่ร้านลาบอะไรอย่างอืเงี้ยแต่มันมจำเป็นที่จะต้องเซตสถานที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วมันเป็นฉากปัจจุบันทันด่วนประมาณหนึ่งแล้วน้องมันก็แบบสามารถพาฉากนี้ไปได้อย่างน่ารักด้วยกิจกรรมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันเพราะปกติอะเป็นคนที่ไม่ชอบฉากกินอาหารอ่ที่จะอ๋อเหรอเกลียดการถ่ายฉากกินอาหารมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสองคนนี้มันเล่นแล้วมันน่าดูอ่ะจริตมันมันน่ารักมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลายๆฉากที่เป็นแบบ หรือแม้แต่ฉากคุยกันตรงระเบียงที่หลังจากไปหาพ่อมา อืมอะไรอย่างเงี้ยนะแบบโมเมนต์เล็กๆอะไรต่างๆที่แบบเฮ้ยไอเตมันหอมหัวไอนิวโดยที่แบบไม่ได้มีในบทหรืออืว้าหรือมหรือแบบยอะไรเล็กๆเนี่ยอะไรเล็กๆพวกเนี้ยที่มันจะเรารู้สึกว่ามันรู้จักตัวละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลามันด่ากันอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยไปหรืออือืที่ปล่อยมที่ปล่อยเพราะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยนะมันเข้ากับสไตล์ด้วยอย่างเช่นตอน เอ่อเตไปแอบดูที่วัดแล้วมันล้มจริงอ๋อมันจะมีฉากที่มันเหมือนว่าเหมือนมันแบบแอบดูเนอะแอบดูไอโอบอ่ากำลังเอ่อไหว้พระไหว้พระหรือไหว้พระสักอย่างหนึ่งแล้วใช่แล้วไอนิวก็ไปแปะหลังแล้วไอเตมันก็แบบล้มจริงก็เฮ้ยอ๋ออันนั้นก็แบบเออก็ล้มจริงแต่เราตัดเลือกเอามาใช้เพราะรู้สึกว่ามันได้ว่ะมันเข้ากับมันเข้ากับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายๆจังหวะพอมันรู้จักตัวละครแล้วอ่ะมันก็คิดคำด่าขึ้นกันมาเองได้อย่างไอ้นิวมันพูดว่าแบบบาบาเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็อุ้ยไม่มีในบทอันนี้อ๋อเหรอก็เป็นคำของไอ้นิวเองอ๋อเหรอแต่มันด้วยมันดันเข้ากับคณิตว่ะเออะไรอย่างเงี้อยมันก็มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอือืมโอ้มยเก่งอ่ะเก่งอ่ะแล้วใช่อืม มีคนเขาใส่ร้ายมาพี่โจว่าจริตน้องริวตอนฉากแรกที่เกาะห้องน้ำอันนั้นไม่ใช่จริตริวจริตพี่โจ ว้า อาจจะอใช่ไหมย่างนั้นอาจจะอย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกก็แบบเพราะเอาจริงริวอ่ะมันเป็นคนไม่ใช่หวานถึงขนาดนั้นด้วยไอ้ริวมันไม่ใช่ใช่หวานไอ้ริวก็เป็นคนหนึ่งที่ใส่จริตไปให้ตัวละครอันนี้แล้วมันแบบน่าเอ็นดูอ่ะเออเอออืมเพราะเรารู้สึกจริงๆแล้วอย่างริวเราเจอมาเรื่องที่สองอ่ะริวก็ไม่เหมือนไม่อะไรวะไม่เหมือนกับหมอวุฒิหมอวุฒิอืมนี่อืมคือจะแบบติ๋มๆมาเลยน่ารักแต่ตัวนี้มันความอืแบบ มร้ายๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอือืมอืมมเป็นเรเออยาไงเป็นเรยาเป็นใช่เใช่ออจริงๆคนที่เราประทับใจมากคนหนึ่งก็คือที่เราคุยมาคือม่อนอือ่ะมมันกังวลกับการเล่นคอมเมดี้เพราะว่ามันไม่เคยเล่นมันไม่เคยเล่นอืคอมเมดี้มเต็มๆแต่แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนที่จังหวะคมมากๆแล้วอืมันก็เล่นไปมทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยอือ่เราารู้สึกว่าเฮ้ยม่อนมันต้องเล่นคอมเมดี้บ่อยๆเลยมันเพราะปกติคนจะมีภาพม่อนว่าเป็นแบบเล่นตัวร้ายเล่นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอืแต่เราว่ามม่อนเนี่ยคอมเมดี้แบบดีมากอืแล้วมันมมีฉากไหนที่แบบถ่ายยากๆบ้างไหมพี่โจยากๆแล้วแบบว่ากว่าจะทำผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผ่านมาได้ยังไงครับเอาจริงฉากที่กังวลที่สุดแล้วก็ใช้เวลาถ่ายในสุดคือฉากแฉฉากเต้นเล่นเพลงผู้ชายห่วยๆอ๋อฉากแฉไอไอตออีไลออนนที่โอบที่อ่าไลออนอีไลออนเออฉากแฉไลออนในร้านอาหารมีไลออนฉากนั้อ๋อนเนี่ยไม่แน่ใจเลยตอนแรกไม่แน่ใจว่า บีทหรือฉากที่คนเขียนบทเสนอมาว่ามันจะเวิร์กเปล่าวะมันจะอืทำได้เปล่ามวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอตอนถ่ายเรารู้สึกว่าพอทุกคนมันร่วมแรงร่วมใจกันไปแล้วมันก็เอ่อใส่จังหวะเล่นเต็มแล้วก็คือไงคือเหมือนพอความสนุกของตัวไม่ใช่ตัวประน้องสมทบที่อ่ามาเล่นเป็นที่มาเล่นเป็นเด็กเสิร์ฟหรือไอจูโน่อ่าหรือไออืมครับแต่ละคนน่ะมันช่วยทำให้ฉากเนี้ยมันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยสนุกจริงสนุกจริงสนุกมากคือตอนแรกกลัวมากฉากเนี้ยเป็นฉากที่กังวลที่สุดแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าเป็นฉากที่สนุกสำหรับเราอืม มันเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกตามบทแรกเลยนิวจะต้องออกมาร้องเพลงผู้ชายห่วยๆเวอร์ชันด้วยตัวเองด้วยเอโอ้ออ๋อเหรอเอโอ้อยแต่ตอนนั้นกลัวว่าพอนิวมาร้องอ่ะมันจะดึงอารมณ์ออกไปหน่อยมันจะดึงอารมณ์ที่ตอนนั้นนิวมันต้องหมายถึงว่าต้องเศร้าคณิตมันจะต้องเศร้าอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอืมอือืมมแต่ฉากนั้นโหดโหดคือรู้สึกแบบอืมหน้าเหวอความเหวอเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะที่ไลออนเอโดนไปอ แล้วเราว่าส่วนหนึ่งก็เพราะโอบ
โอบคือเหมือนจะมาเป็นแค่ตัวร้ายแต่ว่าโอบมีอย่างหนึ่งที่มีให้เรามากๆคือโอบมีเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า present อ่ะมีแบบออร่าอ่าอืมันเลยมทำให้ตัวไลออนเนี่ยต่อให้แบนแค่ไหนออร่าก็ไม่จม อืมอืต่อให้เป็นคนมมาเพื่อนั้นน่ะแต่มันไม่จมโอบมันอยู่ในฉากไหนมันก็เพรสเซนต์มันแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่แปลกใจว่าผู้ชายขนาดเนี้ยใครก็หลงวะต่อให้อืมันเป็นหลอกฉันนะมอืม แล้วอะไรอย่างนี้หลังฉากเขาตีกันไหมครับระหว่างหลังโอบกับโอ้ยเตะตะวันตลอดเวลาแต่บรรยากาศกองก็จะสนุกเนี่ยก็ขอพี่โจไปเรื่องเพลงหน่อยสกอร์อ่าพี่โจแพลนเพลง ไว้ยังไงเพราะเพลงตีลึกแต่อินสุดเพลงจริงๆแล้วเสียดายมากที่หลายๆเพลงไม่ได้ใช้เพราะว่าเอ่อเอ่อคือเริ่มต้นคือจริงๆคือเพลงพิเศษแหละเพลงพิเศษเพลงเพราะเรารู้สึกว่าอย่างนี้ตัวละครโตโต้พวกเนี้ยอายุมันเท่าเนี้ยมันก็ต้องฟังมันก็โตมากับเพลงประมาณเนี้ยเนี่ยๆใช่เพลงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนก็คุยกันว่าแบบมึงถ้าอย่างเพลย์ลิสต์ของโตโต้เนี่ยมันก็ต้องเต็มไปด้วย เนี่ยโลโซด็อกเตอร์ฟูอะไรอย่างนี้อืคณิตเออเนี่ยมเออมันก็คือถ้าฟังเพลงไทยมันก็ฟังดีว่าฟังเจนนิเฟอร์คิมฟังมาอ่าช่าอืมมาช้าอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยเอก็อรู้สึกว่าอันนี้เหมาะอะไรเงี้ยจริงๆเสียดายมากเพราะว่าหลายครั้งเพลงอ่ะมันบางทีมันเป็นเกิดจากการที่ณวันเวลาถ่ายทำอ่ะมันเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาหรือตอนตัดต่อแล้วมันรู้สึกว่าต้องใช้เพลงนี้แต่หลายๆเพลงพอมันไม่ได้วางไว้อ่ะมันอืมขออนุญาตไม่ทันอ๋ออ๋อเออจริงๆมีอีกหลายเพลงที่อยากจะใส่เข้าไปมากเอ่อเอ่อแต่ว่าเวลาตอนเนี้ยเวลาจะใช้เพลงอะมันต้องขออนุญาตล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยอือืบางทีมันก็เลยไม่ทันมมีเราก็เลยโพสต์ฉากนี้ไปโพสต์ฉากเอ่อไม่รู้ได้ดูกันไหมเราเป็นฉากดีลิทซีนที่ตอนที่โตโต้มันไปปลอบใจคณิตหลังอกหักแล้วมันก็แบบว่าพยายามที่จะพูดอะไรพูดเขาเรียกว่าพูดคำปลอบใจอะแล้วมันก็พูดออกมาเป็นเพลงครึ่งหนึ่งของเท่ชีวิตของพี่แอม อ๋ออ๋อมีอ่ามีมีดูมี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 ดูอ่าดูดูดูจากนั้นน่ะดูแล้วอันนั้นน่ะที่ต้องตัดออกเพราะว่าเราขอเพลงไม่ทันโอ้เพราะว่ามันเป็นโอ้จริงๆแล้วยมันเราเราเพิ่งมาคิดมุกอ่นี้ได้อะไราอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเสียดายมากอะไรอย่างเงี้ยอืใช่เพราะมหรืออย่างเพลงจริงๆตอนแรกที่ตอนที่เปิดมาคณิตอ่าฝักบัวร้องเพลงร้ออ่างไห้ อ่าอ่าจริงๆตอนแรกคณิตมันร้องเพลงอันนี้นะมันร้องเพลงความเจ็บปวดอือ๋อเหรออุ้ยคือตอนนี้เหรอยอมรับความชาว่ายแต่ขอไม่ทันเอก็เลยต้องอหาวิธีหาแก้หาแก้ด้วยการไปเอาเพลงจากมาม่าโกโก้มามันก็ได้อืมมุกอีกแบบหนึ่งไปอืมอืมพอพูดอย่างนี้แล้วใช่แหละครั้นี้ต้องฟังเพลงแบบนี้ต้องฟังปามี่ ถูกเออถูกใช่ มเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ถามแล้วก็ไปตอนนั้นไปรีเสิร์ชก็แบบเฮ้ยเธอเอ่อเพื่อนจะจูดคุณแอร์เขาฟังอะไรกันบอกว่าเขาก็ฟังเพลงฮิตทั่วไปไม่ได้มีไม่ได้มีแบบรสนิยมพิเศแบบฉันษตายแล้วฉันต้องฟังเพลงแจ๊สต้องอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอ่อ๋อยิ่งเพื่อนาเพื่อนเก้งที่แฮงเอาท์ตามแบบคอมมอนสีลมเนี่ยมันก็ฟังท็อปโฟร์ตี้อ่ะเอออืใช่มอืมเอออะไรอย่างไม่หรอกนี้พี่โจคือส่วนตัวเนี่ยกำลังคาดคาดหวังสิไม่ใช่คาดหวังสิคือเฝ้ารอทุกอีพีว่าจะมีอีนี่พีเพลมีเพลงงอะไรเพลงอะไรอะไรมาอีนะกเพราะว่ามันอ๋อ เป็นเพลงที่ตีเราแล้วเราแบบว่าพอมันมีเพลงมาประกอบแล้วมันอินมากขึ้น เข้าใจมันตอนแรกนะไอเดียตอนนั้นแบบตอนก่อนพี่เสกว่ะมึงทำยังไงวะคือจะอยากมีพี่เสกมันอยู่ในเรื่องเนี้ย เอ ทำไงดีอวะตอนแรกแบบหรือว่าให้พี่เสกมานั่งแบบเป็นเหมือนคติประจำอีพีทุกอีพีวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้อันนั้นน่าจะเลิศที่สุดเลยเอืเออออเออ เอ่อนั่นแหละคือปกติเราว่าเรื่องนี้ได้เรารู้สึกว่าสามารถใช้เพลงพวกนี้ได้โดยเนียนที่สุดเพราะว่าตัวอืละครมันมมัน
มันอยู่สายนี้มันฟังอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืเรื่องอื่นๆอาจจะมต้องแบบหาวิธีแทรกเข้าไปอย่างตอนแบบแจ็คซัมเมอร์มีเพลงของวสันต์เงี้ยอะไรอ่อย่างเงี้ยอ่าาอันนั้นก็ต้องแบบหาวิธีแทรกเข้าไปโดยที่แบบตัวละครมันไม่น่าจะฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของอันอืนี้ก็มจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยอือืมมอืมอืมเนาะอ่ะก็แล้วดีในเรื่องพี่โจ้คืออ่านน้องๆนักแสดงมีหลายคนเนาะอืมเดี๋ยวต้องถึงช่วงที่เราต้องเมาน้องๆละแต่คราวนี้อ่าก่อนจะเมาคนหลักๆของคนแบบที่อ่าพี่โจอ่าพูดถึงเมื่อกี้ก่อนอ่าแก๊งอ่ในา กู้ภัยอะไรอย่างอ่นี้าเรื่องเอาไงเอาตุ้ยจูโน่อะไรอย่างเงี้ยไหมตุ้ยอ่าคือครับตุ้ยจูโน่พวกเนี้ยตุ้ยจูโน่แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งน้องชื่อน้องตองอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าเป็นน้องๆที่มาช่วยสร้างสีสันได้ดีมากอะแล้วคือตัวจริงเด็กไอทั้งจูโน่ทั้งไอตุ้ยเนี่ยมันจะมีความผู้ชายผู้ชายห้าวๆอ่ะผู้ชายแบบจะบอกว่าน้องผู้ชายทรงเอก็ไม่ใช่มันไม่ถึงกับทรงเอมันไม่ถึงกับทรงเอแต่มันเป็นคนแบบแสบเฮโซนฮานี้เหรอครับเด็กอ่ซนอ่ะเด็กาซนอ่ะเแล้วมันออมันช่วยทำให้ไอเตที่มันอายเขินๆเนี่ยอ่มันจะากล้าเวลาอยู่กับพวกเนี้ยมันจะแบบช่วยสอนไอเตในการแบบการพูดการเดินการอะไรอย่างเงี้ยอย่างจูนอย่างตุ้ยอ่ะเกือบจะต้องเปลี่ยนตัวออกละเพราะอืมน้องอ่ะคิวยากมากมันไปเวิลด์ทัวร์ไงแต่เนี่ยอืก็คุยกับมเตว่าพี่ยืนยันว่าอ่าไม่อยากเปลี่ยน แต่จะหาวิธีการที่จะให้ตู้ยังอยู่ในเรื่องนี้ได้ ทีนี้ก็เลยต้องสร้างแก๊งกู้ภัยขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพื่อที่สามารถให้ผลัดเปลี่ยนไปกันได้ เพราะปกอืติอือาชีพกู้ภัยมอ่ะเขาไม่ได้อยู่ประจำกันอยู่แล้วอืเขาสลับกันมไปมาเพราะว่ากู้ภัยมีทั้งแบบประจำแล้วก็กู้ภัยที่ทำแบบอาชีพเสริมฮะเออทีนี้ก็เลยแบบงั้นเอาจูโน่มาเพราะจริงๆตอนแรกจูโน่อ่ะจะถูกวางไว้แค่มารับเชิญเป็นเตตอนเด็ก อืมแค่โอ้ฉากเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าจริงๆจูโน่มีความแบบดาร์ t ทอ l แฮนซัมคล้ายเตะอะถึงออกป่ะอืมเอออ่าใช่แต่พอสัมภาษณ์มันแล้วไปนั่งสัมภาษณ์มันตอนที่จะเอามาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบมันว่ะมันเป็นคนที่จริงใจมากๆมันมานั่งเล่นกีตาร์เพลงสมตาลให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วแบบแล้วจังหวะคอมเมดี้มันใช่มากเออก็เลยรู้สึกว่าเอาน้องมาด้วยดีกว่าแล้วก็อืกลายเป็นแบบ มเป็นคนที่ช่วยสร้างสีสันให้กับการเรื่องมากๆด้วยอีกคนหนึ่งหรือเราน่าตุ้ยเนี่ยรักเลยนะใช่แล้วการที่มีตุ้ยอันนี้ด้วยก็ยิ่งแบบเข้าขากันมากๆตุ้ยนี่คือไว้เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีธรรมชาติที่ดีมีธรรมอืชาติที่ดีอะไรมอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ว่าวันหนึ่งอาจจะอยากจะร่วมงานกันในโปรเจกต์ที่ว่าเวลาน้องว่างแล้วอยู่กันได้ยาวๆกว่านี้อะไรอย่างนี้อืมอ่จริงาในทีมแสดงว่าครบกู้ภัยมีเครื่องคนหนึ่งที่เขาบอกว่าอันเนี้ยส่วนตัวพี่โจแน่ๆคือน้องโออ่า ม โอ้ยอ๋อโอมที่มึงออกมาล่าพี่พาสุดใช่ไหม กร โอมใช่โอมคือพอต้องคิดว่าใครจะมาใครที่จะมาชอบไปเตะได้แล้วก็รู้สึกว่าจะมาเทียบอันเนี้ยคือก็เลยรู้สึกว่าไอโอมนี่มันเป็นคนที่คือจำให้เป็นกู้ภัยก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกปะภาพมันดูไม่ใช่กู้ภัย อ๋อทีนี้ก็เลยก็เลยรู้สึกว่ามึงมาเป็นพนักงานบัญชีในในในกู้ภัยดีกว่าอะไรอย่างเงี้อืยมแล้วเราอืมจริงๆเป็นคนชอบเขาเรียกอะไรชอบจริตชอบความเป็นไอโอมด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงอืมน้องมาถ่ายให้ไม่กี่คิวแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยอือืใช่มอันนี้ก็เป็นคนที่อยากเจอกันเรื่องยาวๆสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้อืยอืมให้ชอบมชอบโอมมามานั่งด่าเตเล่นๆในกองเอจริงอ รวมถึงคาดหวังแล้วหนึ่งยายป๋อมแปมที่รวยมากในเรื่อง เออใช่พี่พี่ป๋อมแปมว่าขอมาเล่นตั้งแต่ตอนต้นแล้วพี่ป๋อมแปมคือให้ฉันไปเป็นเพอร์เซอร์ไปเป็นอะไรอย่างนี้เปล่าวะเออปรากฏเออไม่ได้มันไม่ได้ฉันคือเรื่องพอดีพอด้วยความที่พอเรื่องมันแบบมันเอาจริงมันพอมันมาเน้นเรื่องความรักเนี่ยฮะทีนี้มันก็เลยไม่มีพาร์ทตรงนั้นทีนี้อืก็เลยมฉันต้องหาจุดที่เอาพี่แปมมาเล่นได้ก็เลยนึกถึงบทนี้บทอ่าเจโซ เจ้าของร้านลาบ
เจ้าของร้านลาบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างก็ตอนที่ไปทำข้อมูลเรื่องกู้ภัยเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีร้านประจำที่เขาจะต้องไปกินกันตอนกลางคืนอะไรอย่างอืเงี้ยอ่าอะไรอย่างนี้มก็เลยแบบได้พี่ปังมาบทนี้แล้วก็สนุกมากแล้วทุกคนไม่สามารถที่จะแบบเอ่อเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะเพราะพี่แปมปล่อยมุกที่ไม่คาดไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังหยุดไม่ได้แบบที่บอกว่าจำพี่เบิร์ดพูดไม่ได้เหรอเออกูจี้ป่าด้าก็ถือหนังอยู่เออเดี๋ยวอันนี้ไม่มีในบทเอไม่มีในบอทอะไรเงี้ยเตก็จะหลุดทุกครั้งทุกคนจะต้องหลุดทุกครั้งเลยเตมอนพวกนี้แบบจะขำออกจะขำตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออืมโอ้เตยคนขท่าทางจะสนุกเนอะำเตขำง่ายมากเตแค่หันไปดูม่อนอ่ะเตก็ขำแล้วอุ้ยทำไมเออ อ่ะพี่โจก็ไอมอนไอมอนไอมอนมันก็นั่นแหละถึงบอกว่ามันเล่นคอมเมดี้ดีเพราะเตอ๋อมันจะแบบเนื้อออกว่ามันจะแบบให้ทำอะไรเรื่อยๆหน่อยมันก็จะรู้สึกว่ามันเขินตัวเองอะมันเขินตัวเองเอออืแต่มนั่นยิ่งทำให้เห็นว่ามันเป็นนักแสดงที่เก่งกับการที่พอเห็นเราเห็นโตโต้อะเราจะไม่คิดเลยว่าเตจะเป็นแบบนี้นึกออกปะอืมนึกออกปะอืมเออไอแบบอันหนึงที่ตอนแรกแบบ เตมันจะทำได้แบบแค่แม่ทำท่ากวางเหลียวหลังนะแล้วก็เตมันเออทำมันไปทั้งตัวอะไรอย่างนั้นน่ะพออันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเก่งอะมันเก่งไม่อืรู้จะชมมยังไงอืมอืมอืเพราะว่ามเราทำงานร่วมกับมันมามันจริงๆแล้วเตมันมีความเป็นอินโทรเวิร์ตประมาณหนึ่งเออแล้วตัวนี้มันต้องแบบเอาโกอินสุดๆอะอ่อืม าเอออืเตมแล้วแบบอ่ะต้องพี่สิ่งที่ต้องปรับคือจังหวะการพูดเร็วบางทีก็จะแบบถ้ามันพูดแบบเขาเรียกอะไรวะพูดอ่าอ่ายิ่งโตโต้เป็นคนพูดเยอะอะพูดไม่วักอะแต่ต้องพูดให้เข้าใจอะอะไรอย่างอ่เงี้ยาอ้าวอยู่ดีก็ไปเมาส์เตแล้วเมื่อกี้ ไม่เป็นไร หลุดละพี่โจเราได้ไหลไหลเรื่อยไหลไหลอ่าๆเออ่ามีอ่าหลายได้อ่ามาที่ ๆอ่ะริวแก๊งม่อนริวอัมมอนม่อนริวๆมันริวเร็วม่อนริวใช่ไหมก็เป็นเรื่องที่สองที่เจอกันแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ได้เจอเคมีใหม่ๆของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยริวริวก็ได้ริวอ่ะยากสำหรับน้องเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ยิ่งช่วงแรกจะต้องเล่นชัดเล่นอืมแบบนึกออกป่ะเล่นแบบดูแบบมีจริตอะไรอย่างเงี้ยอ่แล้าวแล้วแบบตัวริวมันไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเลยจริงๆแล้วริวมันเป็นคนห้าวๆซะด้วยซ้ำเป็นคนแบบแมนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างฉากเลยาฉากแย่งกระเป๋าอ่ะอันนั้นก็คือแบบน้องมันแบบเหวอเหมือนกันหมายถึงว่าเหวอในการที่แบบจะเล่นยังไงดีวะอะไรอย่างนั้นน่ะอืใช่มใช้เวลากับตรงนั้นเพราะยิ่งตอนฉากนั้นเป็นฉากที่แบบถ่ายกันแรกๆด้วยยังน้องก็ยังจับทางตัวละครอยู่อะไรเงี้ยแต่โชคดีที่แบบว่าเออพอมีไอ้นิวช่วยส่งกระปุกอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็แบบพาไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาก็ยิ่งเข้าเคมีกับม่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เหมือนถ้ากับตอนที่เป็นหมอวุฒิอ่ะมันจะแบบหวานอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วพออันเนี้ยเราว่าความยากของน้องมันคือการเล่นให้คมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วคือริวอะตอนเนี้ยออกกำลังกายแล้วตัวใหญ่มากแต่ต้องเล่นตัวเล็กอะทั้งริเอวทั้งนิวเลยออะทั้งริวทั้งนิวเลยอะต้องเล่นให้ตัวเล็กอะแล้วสองคนนี้มันแบบทำได้อะเพราะคือว่าคมพี่โจคือฉากคนคนว่าแบบว่าบทดีเยอะมากว่าแบบเป็นมืออืมที่สามอย่างเงี้ยแต่คนให้ออืมภัยภายในฉากเดียวคือฉากรถบัมป์อ่ะอ่าอ่าอือ่าอ่ามคือฉาเออ กเดียวเลยคนยอมหมดเลยอ่ะแบบเลิศฉากนั้นนึกออกมันน่ารักอืมเล่นเล่นยอมเล่นยอมดีเออเออเออม่อนม่อนจริงๆแล้วที่บอกก็ที่ชมไปบ่อยๆว่าหายห่วงแล้วหายห่วงกับม่อนมันเล่นอะไรมันก็คมแหละแต่ว่าอืมแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ปล่อยตัวไปกับตัวละครมากเจอม่อนมา3 ครั้งจากทั้งโอลิเฟรนทั้งแจ็คซัมเมอร์จนถึงตอนนี้ยังยืนยันว่าม่อนนี่คือ เพชรคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยแหละอืที่อืมอยากมเห็นมัน
เล่นบทที่ท้าทายความสามารถมันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นคนละเอียดมันเป็นคนละเอียดเก่งมันเป็นคนที่สื่อสารมากๆอ่ะบอกไม่ถูกว่ะอืมเก่งอืมเก่งเก่งเก่งเป็นคนที่นักพุ่มกับอย่างเราถ้าวันหนึ่งจะทำอะไรอยากเขียนเป็นคนที่นักแสดงที่ร่วมงานด้วยแล้วเรารู้สึกว่าฉันอยากเขียนอะไรดีๆให้มันเล่นจังเลยอะไรอ๋อย่างเงี้ยอเพราะอืฉันรู้ว่ามมันจะทำให้ฉันได้อย่างที่ต้องการแน่นอนอะไรอย่างเงี้อืยอืมมอะไรอย่างเงี้ยแฮปรู้สึกปี้อย่างนั้นอืมทีนี้คืออ่ะคือม่อนเนี่ยถ้าเรื่องอะไรม่อนจะเป็นเหมือนตัวเทรนเนอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเทรนเนอร์ให้ให้เตเวลาต้องเล่นบทแว้นต้องเดินต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะม่อนเขาคือถ้าสายห้าวสายห้าวสายห้าวประวัติเขาก็ส่งเอเมื่อก่อนเหมือนกันเอออ่เออาใช่เขาก็จะแบบช่วยเทรนให้เตตลอดเวลาอ่อืมาแล้วอืมมาที่เพื่อนแอร์สาวอย่างกระปุกว่าพี่โจ อ๋อกระปุกนี่คือ ต้องต้องขอบอกจริงว่าคืออะไรวะเราเคยร่วมงานกับปุกประมาณ2-3 ครั้งแล้วหลายเรื่องแล้วล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเคยใช้เคยใช้คอมเมดี้กระปุกครั้งเดียวก็คือตอน Dirty Laundry แล้วตอนอืนั้นมคอมเมตดี้กว่านี้ลกมากมากๆคอมเมดี้แบบอันนั้นคือ over the top เลยอ่ะover the top เลยอ่ะเออแต่กระปุกนี่คือ กระปุกช่วยทำให้ให้นิวมันสบายตัวในการที่อืจะไอมเนี้ยกระปุกเขาเขาเตรียมตัวมาเลยว่าแบบว่าเดี๋ยวเขาจะเพราะตอนแรกความเข้าใจเขาเข้าใจว่าเขาอะต้องมาเล่นเป็นเพื่อนเตเขาคิดว่าเขาต้องมาเล่นเป็น อ๋อไอ้ยเขาต้องเล่นแบบเออเราไม่รู้ว่าเขามาเล่นเป็นเพื่อนนิวกระปุกคือเป็นคนที่จังหวะธรรมชาติดีมากจริตอะไรแล้วมันก็ดูเป็นแบบเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสาวจริงๆอ่ะอ่าอ่าอ่าเออจริงอ่าใช่ใช่แล้วก็แบบคมเป็นตัวแทนสาววายด้วยเอออ่าไอ้เป็นตัวเลิแทนฟจริงสาววายเลิฟใช่อย่างอีพีล่าสุดนี่คือคนรักกันคนรักไฟลินโอ้กันเยอะแยะที่สุดมากมายเออที่สุดแหวนหายเหรอแหวอืมนหาย แวนไฮเออเออดีทีนี้มาสามคนของเราบ้างก็คือเริ่มจากพี่โอบก่อนแล้วกันครับพี่โจโอบใช่ไหมโอบนี่เป็นนักแสดงที่ เซอร์ไพรส์คือหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มี presence รุนแรงมากเขาอยู่บนจอแล้วเขากินอ่ะเขากินอืเขามอันเนี้ยเรารู้ว่าจริงๆแล้วบทไลออนมันไม่ได้ลึกมากมายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เรารู้สึกว่าการแสดงของโอบมันทำให้ตัวละครไลออนมันมีเสน่ห์มีเรามีมิติเรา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 ตอนเราเขียนโอบตอนเราเขียนไลออนเนี่ยเรานึกถึงฮิวแกรนท์ใน Bridget Jones Diary อืมอู้ว้ายคือฮิวแกรนท์ใน Bridget Jones Diary อ่ะนิสัยก็ไม่ดีอืมแต่มีเสน่ห์ชิบแต่หล่อ หายเลยว่ะคือถูกคือหล่ออะมีเสน่ห์ชิบหายเลยแต่กูเลือกอ่ะยังไงกูก็อาจจะเลือกอ่ะนึกออกปะเออเพราะว่าตอนเรามองไลออนเป็นเป็นเดนิเอลคลิปเปอร์เอออืมใช่แล้วโอบก็ทำให้หลายๆฉากโอบเวลาถึงฉากเวลาฉากอ้อนฉากอะไรอย่างเงี้ยมันชอบทำเสียงเล็กเสียงน้อยอ่ะแล้วแบบไม่ตายแล้วแบบกระเทยตายอ่ะนึกออกปะอืมก็อะไรอย่างนั้นน่ะเอแล้วแบบอแล้วแล้วยิ่งเวลาเข้าฉากกับนิวอ่ะมันเขินทั้งที่รู้ว่าเดี๋ยวมึงจะต้องนอกใจเขามึงพูดโกหกอะแต่เราก็ยังแบบยอมเชื่อมันนะอ่าอืใช่มเอออ่าอย่างตอนตลกฉากที่ตลกที่สุดก็คือฉากสู้กับเตอันนั้นอ่ะอุ้ยเพราะเออที่ต่อยกันตอนแรกเขาคิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะต้องต่อยกันแบบจริงจังอะไรกันบอกว่ามึงไม่เลยกูต้องการความความตลกความแบบเอาขาก่ายกันต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวละครอ่ามันไม่ใช่คนโหดร้ายกันอ่ะนึกเอออกปะไม่ใช่นักเราสู้ขนาดนั้นใช่เพราะว่าเราจริงๆหมาเห่าเครื่องบินเนี่ยมีความเป็นบริดเจตโจน s ด a รี่เยอะมากอือ่ามอืมใช่อย่างฉากต่อสู้ก็จะนึกถึงว่าเอ้ยให้น้องดูว่าพี่ต้องการทางนี้ถ้าใครเคยดูบริดเจตโจนจะมีฉากที่มาร์คดาซี่กับแดเนียลคลิปเวอร์ต่อยกันเออ มันเหมือนปั้มกันมากกว่าต่อยกันใช่เหมือนปั้มกันแล้วก็ต่อยกันอ่ะแล้วแล้วตลกมากเพราะว่าถ่ายกันหลายมุมแล้วไอ้สองคนนี้ก็แบบเอาจริงอ่ะเหมือนเอาจริงแบบก็แบบเออเหมือนเอาจริงอ่ะ
เป็น เอ ความ อ คับแค้นส่วนตัวแน่ๆเลย ใช่เป็นความคับแค้นส่วนตัวก็เลยจะสนุกมากแล้วก็โอบเนี่ยนั่งคุยกับโอบว่าเราถ่ายเสร็จบอกโอบฉันต้องได้ร่วมงานกับเธออีกครั้งนะแต่เดี๋ยวฉันขอเจอเธอในดราม่านะฉันขอเจอเธอในดรา อุ๊ ม่าย ย บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันเดี๋ยวไว้ฉันหาโปรเจกต์อะไรได้ร่วมงานกับเธอเพราะว่าน้องเป็นเด็กน่ารักเราเป็นเด็กน่ารักแล้วก็นี่แหละรู้สึกว่าเข้าใจเลยว่าก่อนนะคือทำไมถึงเป็นอีกเพชรอีกคนหนึ่งในวงการอะอืม อืม อืม ใช่ ได้ แล้วก็ชอบ ที แกล้ นี้ ง ต เต อบ สะใจเพราะชอบแกล้งเตเออ ทีนี้เอามาเตกับนิวมากพี่โจ เตกับดิงใช่ไหมอ่าเตก่อนละกันเตก่อนเพราะเพิ่งเมื่อที่คุยเนี่ยเตอ่ามันมันจะมีนิสัยจริงๆมันเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วมันเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกมันกลัวมากว่ามันจะเล่นเป็นโตโต้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งโตโต้ใช้ energy เยอะมากอืโตโต้ใช้ ม energy เยอะมากในการโดยเฉพาะช่วง5 EP 6 EPแรก อ่า มันนึกออกว่ามันกวนตามจีบมันอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ energy เยอะมากเพราะฉะนั้นน้องก็จะแบบพยายามที่จะแบบทำการบ้านมาอย่างที่บอกว่าไปศึกษาว่าแบบเฮ้ยคนที่มันพูดสไตล์อย่างนี้มันต้องพูดยังไงต้องทำท่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วอย่างที่บอกมันถ้าสั่งคัดทีไรเผลอยิ้มเผลอวิ่งหนีปิดหน้าปิดตาตัวเองอะไรเออย่างเงี้ยอ มันแบบมันตลอดเวลาแต่ว่ามันทำได้ดีมากเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเจอพวกมันเราได้กลับมาร่วมงานพวกมันในวันที่พวกมันแบบอ่าเชี่ยวแล้วประมาณหนึ่งอืเอาตัวละครม อยู่เอาตัวละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยชั่วโมงบินสูงชั่วโมงแล้บินว สูงจังหวะคมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นด้วย อย่างเช่นแบบบทนั้นน่ะบทที่บอกว่าพูดยาวๆที่บอกว่าเฮ้ยขอโทษนะฮอตไหมอะไรอเออย่างเงี้ยนึกออกอ่าปะอ่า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 อย่างนั้นอ่าอ่ะโอ้ยอันนั้นถ่ายกันหลายเทคมากถ่ายกันหลายเทคมากกว่าจะแบเอบว่าอออกมาเป็นแบบเวอร์ชันที่เราได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องพูดเว้นจังหวะต้องพูดแบบแล้วเป็นฉากที่ถ่ายกันคิวแรกอ่ะ อืม เอออืคิวแรมกด้วยอะไรเงี้ยกว่าจะแบบเข้าคาแรคเตอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าเตเป็นคนที่เล่นฉากกุ๊กกิ๊กแล้วน่ารักมากๆด้วยเพราะอืว่าแบบมมันแบบตามันสื่อสารตามันสื่อสารคือมันเล่นคือมันเล่นแล้วมันเอาโดยเฉพาะเวลาที่มันยิ่งเวลาอยู่กับนิวอย่างที่เคยเล่าให้แฟนๆเขาฟังว่าแบบ ตากล้องชายแท้อะก็ทุกคนแบบถ่ายซีรีส์วายมาหลายเรื่องบอกอืมเออกูดูแล้วอินว่ะกูดูแล้วอินเพเราะรู้สึกว่าอ้ยมันดูแล้วมันคุยกันไปเรื่อยๆมันดูรักกันจริงๆจนชอบแซวมันว่านอกบทอีกแล้วแน่เนี่ยมึงก็ชอบนิวเนี่ยมึงก็ชอบนิวอะไรออ่ย่างเงี้ยมันก็แบบาเขินอะไรอย่างเงี้ยเแล้วคือแบบออจริงๆเวลาทุกฉากที่แบบมันรักกันจู๋จีกันอะไรอย่างเงี้ยเราชอบดูอ่ะมัน จริงสำคัญคือมันทำให้เชื่อ มันอืมทำให้เชื่อจริงว่าเขาจะรักกันจริงๆอืเชื่อสมอืนิทใจมเลยพี่โจ ได้อืมแต่ว่าอันเอ่อนี้ก็จริงๆน้องเก่งมากเนอะเอออืมอืไออย่างมอย่างตอนช่วงแรกๆอะเตมันจะกังวลมากว่าพอมันไปจีบคณิตเยอะไปมันกลัวว่าคือเตมันจะคอยถามว่าพี่โจอันนี้มันจะไม่ครบไม่ชู้ใช่ไหมจะไม่ดูว่าโตโต้มัน มันกำลังล้ำเส้นอ่ะนึกออกปะอืมันจะทำยังไงมให้คณิตเพราะเราจะดูรู้สึกว่าคณิตไม่ได้มีใจกับโตโต้เลยในช่วงแรกๆไม่ให้อืมคณิตมันดูแบบอืมนึกออกปะอืมจนอืมเราจะไม่ได้รู้สึกว่าคณิตมันชอบโตโต้ในช่วงแรกๆเลยอ่าทีนี้มันก็เลยใช่เตมันก็จะคอยห่วงอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยทำยังไงให้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นมันเดี๋ยวมันจะโดดไปเป็นคบชู้สู่ชายอะไรอย่างเงี้ยนะอ่นึกออกปะ าอืมเพราะว่าจริงๆอย่างตอนแรกมีฉากหนึ่งที่ตัดออกไปท้าย EP 2ตอนที่มันเก็บมันมากินไวน์กันใช่ปะฮะที่อืมที่อ่าตอนที่มันอ่าเห็นพี่เสกจริงๆตอนแรกตามในบทEP 3มันตื่นมันต้องตื่นมาแล้วมันนอนกอดกันอยู่ด้วยอืมอุ้ยโอ้ยแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าตัดสินใจว่าเอาออกดีกว่าอืเพราะว่ามกลัวว่าอย่าง
มันไม่งั้นมันความหมิ่นเหม่บางอย่างของความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันจะแบบอุ๊ยเธอก็ยังไม่เลิกกับแฟนเลยนะอ่าอือ่ามนึกอ่าออกปะต่อให้ตีความเป็นคอมเมดี้ก็เหอะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมาเตเฮีนะยไอเตนะกว่าจะถ่ายฉากมีสองฉากที่เตหัวเราะไอ้นั่นคือฉากขายของเพราะว่าน้องที่มาเล่นขายลูกชิ้นแล้วก็ขาอ๋ออ๋อยเนี่ยอ๋ออ๋ออ่อ๋อาเขาเล่นดีไงเขาเล่นดีจริงแล้วพี่โจยังเชื่อเลยอ่ะแล้วที่จำเอาถามจริงๆที่ตอนแรกอ่ะในบทเขาเขียนมาด้วยว่าอยากได้นารามานี่อ๋อตอนแรกอ่ะตอนแรกอยากได้นารามาเล่นเว้ยอยากให้แบบนาราเป็นคนมาแบบโผล่มาขายทุกครั้งเนี่ยคนดูจะได้คนดูเอจะได้รู้ว่าอนี่คือโฆษณาแล้วสาเหตุที่มีการโฆษณาแบบนี้ที่นอกจากเป็นมุกเข้าไปในเรื่องแล้วก็คือนี่เป็นเรื่องแรกเลยเว้ยที่เรามีไทยอินเยอะขนาดนี้ เออฮะเอใช่อคือปกติจริงเหรอซีรีส์เราอ่ะเอ่อเราทำจากซีรีส์แบบคนคนเขาเรียกอะไรคนนอนกันคนได้กันตบตีเรียกว่าไม่ค่อยมีทายอินไม่ค่อยมีสปอนเซอร์อ่าแต่เตนิวเขาป๊อปไงเตนิวเขาป๊อปเรื่องนี้มีทายอินประมาณแบบ10 กว่าซีนโอ้เราโอ้ก็เลยรู้สึกว่าเราเลยหาวิธีการเบื้องต้นมีฉากที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าถ้ามันมีทายอินขึ้นมาเนี่ยกูจะไม่รู้สึกประหลาดละ เพราะกูเห็อ่นอะไราที่ประหลาดกว่านั้นอ่ไปแล้วาเออเออนึกออกปะอะไรอย่างนั้นอ่ะอย่างอีวีที่ผ่านมาอืมก็มีดีไซน์ของอายิโนโมโตะอ่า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 นึกออกปะอันนั้นก็เป็นไทยอินแต่พอนึกออกปะอันนั้นอ่ะลูกค้าซื้อมาอะไรเงี้ยแล้วก็พอรู้สึกว่าแต่พอมันคนมันเคยเห็นอะไรแบบอย่างนั้นไปแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ต่อต้านอ่ะนึกออกปะ ฮะเออแล้วพอเห็นคือเจออะไรที่เหวอไปแล้วอ่ะอะเออใช่แต่ว่าต้องให้ว่าคู่เตนิวเขาป๊อปจริงๆเขาเลยมีลูอืกค้าเข้าเยอะมเอออือือืมมที่ฝั่งสจ๊วตชาวใต้ของเรามั่งพี่โจ อ่าสจ๊วตชาวใต้เนี่ยเอ่อเอาเป็นเรื่องอย่างเช่นตอนแรกอ่ะเขียนให้เป็นคนใต้เพราะว่ารู้ว่านิวคือปกติของเราจะมีตัวละครคนใต้อยู่แล้วแต่เราก็ยิ่งรู้ว่านิวเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรก คือไปดูรายการอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ได้ยินนิวพูดใต้แล้วก็ชอบมากรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าพอมาถามนิวบอกผมพูดได้นิดเดียวพี่อ้าวทีนี้ก็เลยไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรถ้างั้นเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างบ้านเราหรือบ้านเพื่อนเราอะเรามีเพื่อนที่พ่อแม่พูดใต้แต่มันพูดอืมกลางพูดใต้ไม่ได้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคนจะคิดอืมว่ามันประหลาดแต่จริงๆแล้วเป็นธรรมดามากเออ อืมที่พ่อแม่พูดภาษาหนึ่งลูกพูดภาษาหนึ่งแต่เขาเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เออใช่ไอ้นิวเป็นคนที่เออมีมุกมีเสนอมุกสนุกไปกับเราอ่ะเป็นคนที่มีเสนอมุกเสนอท่าทางอะไรอย่างนี้เยอะมากอะไรเงี้ยสิ่งที่เราชอบที่สุดคือการที่นิวไม่ห่วงตัวเองอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราพูดกันช่วงต้นเรื่องจริต อืมบางคนมันกลัวไงอืมบางคนมันกลัวที่จะมีภาพอย่างงู้นอย่างนี้ไปแต่นิวมันไม่กลัวเลยเพราะมันรู้ว่าเฮ้ยมันยังคิดด้วยซ้ำตั้งแต่เราเจอนิวมาแล้วนิวเล่นคอมเมดี้มาแล้วในวับเอฟเฟกกับเราฮะอันนั้นก็คือแบบเราว่านิวเป็นคนที่เล่นคอมเมดี้ดีมากแล้วแล้วคอมเมดี้มันไม่ได้ง่ายนะที่จะแบบมันไม่ใช่เล่นจังหวะเดิมๆอะในขณะที่อเล็กในวับเอฟเฟกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคอมเมดี้แบบฝรั่งผู้ชายทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยใช่แต่อันนี้คือแบบ จริตสาวอ่ะมันอืมมันไม่ได้ง่ายๆแล้วมันก็เมื่อกว่าบางคนมันอุ้ยกลัวว่ะเดี๋ยวเล่นตัวนี้จะสาวไปจะอะไรอย่างเงี้ยแต่นิวมันกระโจนไปเลยเพราะว่าในเมื่อโอเคเรามีแบ็กกราวด์ของมันคือสจ๊วตพื้นฐานการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีนึกออกปะอืมคือจะมาให้แบบผู้ชายเตะบอลกันก็ไม่ใช่นึกออกปะ อืมอืมเอออือืมมอะไรอย่างนั้นนะอันนี้เรานับถือน้องในการที่ไม่ห่วงภาพอืมไม่ห่วงภาพตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออจริตแบบเวลาเล่นหน้าเล่นตามันไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเมาเรื่องอะไรอีกเมาเรื่องโอ้กินตลอดเวลาเป็นโอ้คนที่มันมันรู้ตัวว่ามันกินตลอดเวลาแล้วมันออกกำลังกายหนักเหมือนกันเวลาไปถ่ายที่แบบสถานีบางซื่อเนี้ยฮะนิวกับริวนี่คือแบบ พอตัวเองไม่เข้าฉากก็คือวิ่ง
วิ่ง อืม วิ่งอยู่ในส อ๋อ โอ้ อ๋อ ตาย เหรอ วิ่งอยู่ใน แล้ว โรงแรมวิ่งกันอยู่ในสใน อ๋อ สถานีอะไรอย่างเงี้ยไปถ่ายที่โอ้ตาย สายกลางบางซื่อถึงว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันคือสนามบินมันแบ่งเป็นสองที่คือฮะสุวรรณภูมิกับสถานีบางซื่อเนื่องฮะจากสุวรรณภูมิก็ราคาสูงอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลยต้องเลือกถ่ายเฉพาะฉากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อืสุวรรณภูมิว่ะมอะไรอย่างนั้นนะอืแล้วฉากมอื่นก็เลยจะต้องไปถ่ายที่สถานีบางซื่อบวกกันอะไรอือย่างมนั้นครับนี่อืมก็พอืม ยายามจะซูมอยู่ว่าเอ๊ะตรงไหนของสุวรรณภูมิอ๋ออืมไม่อย่างตอนที่ไปบอกเลิกกันอีพีล่าสุดก็ต้องขึ้นไปตรงที่เขาดูฮะอะไรวะ observation ดู deck เออตรงใช่ขาออกอันนั้นใช่ใช่เพราะปกติอย่างเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าปกติเขาจะมาเซตเหมือนเป็นแบบขาเข้าเหมือนว่าจะเข้าเกตอะไรตรงเปลี่ยนนี้อะไรอ่าอย่างเงี้ยเออเพราะเวลาเขามาถ่ายกันอะไรอย่างนี้อืแล้วมแล้วพอถ่ายสุวรรณภูมิมันต้องรวดเร็วอ่ะ โอ้มันต้องรปัจจัยวดเร็วเพราะว่าลำบากหลายๆอย่างมากเลยคือเอาจริงอ่ะถ้าทำได้ถ้าแบบมันจะอยากถ่ายสุวรรณภูมิทั้งเรื่องด้วยซ้อืำมใช่เพื่อความแบบเขาเรียกอะไรเพื่อความแบบหนึ่งเป็นที่ที่ไม่ต้องหาเอ็กต้าเลยมันดูแน่นเอออ่อ่าเออแต่ใช่บางฉากมันต้องใช้สมาธิมากๆอะไรอย่างเงี้ยอืมเออก็เลยต้องหาสถานที่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยอือืมมเลิศอ่ะอืมเก่งอันนี้พี่โจอันนี้อยากรู้อ่สุดตัวาเลยอ่าพอจบเรื่องนี้แล้วเนี่ยถ้าเรื่องหน้าเป็น what if ถ้าเรื่องหน้าอ่า นะครับมีอาชีพอะไรแปลกๆที่พี่โจอยากทำอีกไหม อาชี มีพเหรอคิดไว้บ้างไหมครับเอาจริงอันที่อยากกลับไปทำคือไปทำนักโบราณคดีเพราะว่านั่นเป็นอุ้ยคณะที่อุ้ยคณะที่จบมาจบเอาเหรเอออใช่เราอืจบจากโบราณคดีอยากทำนักโบราณคดีอยากคือจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้เอกโบราณคดีด้วยนะแต่มีเพื่อนแล้วก็พี่ที่ตอนนั้นอยู่บ้านเดียวกันเงี้ยเขาก็เป็นนักโบราณคดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแต่จริงๆละครมันก็มีอาชีพนี้อยู่แล้วนะบางเรื่องหลายๆแต่ว่า อืมอาจจะเป็นแต่ว่ายังไม่เคยเห็นในซีรีส์วายไม่แน่ใจเหมือนกันอืเป็นมอาชีพที่อยากอยากทำสักอันหนึ่งอือะไรอย่างนี้แล้วทำเป็นแนวแบบย้อนยุคเนี่ยเหรอครับไม่ไม่ต้องสิก็อ๋อเหรอปัจจุบันได้ปัจจุบันเได้จออริงๆจริงๆมีเขียนเรื่องมาแล้วนะไม่อุ้ย รู้ถ้าว้าเขาซื้อไอ้แต่เดี๋ยวถ้าเขาซื้อก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่โจ้ก็จะได้ทแล้วแบบมีแนวไหนที่อยากทำอีกไหมแบบคอมเมดี้ทำและมีแนวแบบขำมปีอะไรอย่างนี้ไหมคมปีเหรอเอาจริงเอาจริงอยากทำอบอุ่นใจบ้าง อบอุ่นใจอุ้ยคือคืออันนี้ว่าอาจจะเพราะตอนช่วงเนี้ยทำคอมเมดี้ติดกันมาประมาณ2-3เรื่องแล้วรู้สึกว่าใช้ energy ของความอารมณ์ดีเนี่ยไปเยอะมากแล้วก็เลยอยากกลับไปไอ้นี่อย่างอย่างตอนอย่างป้องปืนตอนเนี้ยที่ทำอยู่อ่ะมันก็เป็นโรแมนติกคอมดี้นะฮะแต่มันจะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ในทางแบบที่ต่างกันจากไอ้นี่เลยต่างกันจากมหาเครื่องบินเลยอืมันอืจะไปมมมันจะไปโซนฮาร์ดคิลเลอร์มากกว่า อือ่เออาอะไรอย่างนั้นอ่ะยิ้มอย่างนั้นแต่มันไม่ได้เอะอะมาเทิงเนกอะปะอืมเอออืมมันไม่มีความเซเรียลขนาดนั้นอะไรอือย่างนี้มอ่าอบอุ่นใจลึกลับฆาตกรรมมั้งที่อยากว้าวทำอีกเอเออออยากตอนทำเพลเยอร์สนุกแต่รู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองยังไม่คมทีนี้ก็เลยรู้สึกอยากจะแก้ตัวกับตรงนี้เอออ่ะกับเอาละกับครับพี่โจอ่าโอ้โหสนุกมากวันนี้อ่ เนาะเมากันมันมาก ไม่จริงๆเป็นเมาก็มีเป็นเรื่องหนึ่งที่เราโทษคือตอนรู้ว่าต้องตอนช่องวันอ่ะความตั้งใจของเรื่องเนี้ยก็เลยแบบงั้นฉันจะทำให้เรื่องเนี้ยเป็นซีรีส์ชาวบ้านอืเป็นอืซีรีส์ที่มันจะมเข้าถึงทุกวัยดูง่ายแล้วเราดีใจมากเพราะว่าเราเช็คฟีดแบ็กจากเรามองว่า Facebook คือแหล่งชาวบ้านที่สุดนะแหล่งฮะแบบลุงป้าน้าอาที่ไม่ได้มาตามอ่ะวัฒนธรรมสาววายหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาดูกันหรือคนข้างนอกมันไปถึงหรืออะไรอ่าอย่างนั้น จริงมันดูง่ายสำหรับครอบครัวอะไรเงี้ยอาจจะมีความทะลึ่งตึงตังบ้างแต่มันก็ไม่ใช่
เลเวลที่ผู้ใหญ่จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าอ่า อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ประสบประมาณหนึ่งอืมแล้วจากนี้แหละครับพี่โจมีผลงานอะไรต่อจากนี้ให้เราได้ติดตามกันบ้างไหเดี๋ยวมครับก็รอดูโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ว้าย ที่ตอนนี้กำลังปั่นบทอยู่แล้วก็เอ่อจะได้เห็นจิมมี่ซีในมุมมองใหม่ๆในบทบาทที่ท้าทายสำหรับทั้งสองคนนะรับรองเรื่องนี้โอ้โหเรื่องนี้เพลงเยอะมากต้องมีเพอุ้ยลงอ่ะอันเนี้ยต้องมีเพลงต้องมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพลงเดี๋ยวยุคปีลึกยุคอย่างเราไหมไหนครับพี่โจพี่โจมีผสมกันมีทั้งลึกแล้วก็ปัจจุบันต้องผโอ้สมกันอุ้ยอยากดูแล้ว อยากดูแล้วใช่เราควรเร่งพี่โจไหมพี่โจเร็วๆพี่โจเร็วๆอย่างนี้ไหม พี่โจบอกว่าแค่ให้ฉันได้หายใจแค่นี้หน่อย ฉันได้หายใจหน่อยจริงๆนี่เป็นคือพอจบป้องปืนนี่คือแบบอ่ะขอพักสักหน่อยขออ๋อพักสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวพอจริงๆจบป้องปืนเนี่ยตอนเนี้ยมีโปรเจกต์มารอแล้วแต่ว่าก็จะเปลี่ยนแนวไปแล้วอ่ะได้ปีหน้าจะเจอเราอีกทางหนึ่งโอ้ยอือ่ามคาดหวังเราต้อง2027รอแล้วนะติดตามนะจ๊ะว่าเป็ถูนอะไรกต้องนะจ๊ะได้ครับก่อนจากการวันนี้พี่โจฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับกับหมาเห่าเครื่องบินก็เอ่อฝากหมาเห่าเครื่องบินกับอีก2 ตอนที่เหลือด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อฝากอยากให้ทุกคนยิ้มอยากให้ทุกคนมีความมีความสุขอยากให้เป็นซีรีส์ที่นั่งดูได้กันทั้งบ้านถึงจะมีฉากแซ่บๆบ้างก็เนื้อะก็แม่ก็หลับตาไปก่อนไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเออประมาณนี้ครับประมาณนี้ครัอ่าบ แล้วก็เดี๋ยวได้ไปเจอครับพี่โจได้ไปต้องอีพีเนอะใช่รอบนี้ไปแล้วได้ครับได้ครัโอบเคครับงั้นก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ว่าวันนี้พวกเรา4 คนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันกับคอนเทนต์หน้ากับเชฟบอยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัครับบสวัสดีครัสวัสดีครับขอบคุณบขอบคุณพี่โจครับด้วยครัขอบบคุณพี่โจครัขอบคุณครับบ